สบายดีพี่น้องพบพ่อกับสองสาวน้ำบ้านนายามเมงแรงพี่น้องเปิดภาพบรรยากาศมากกระมืดฝนเลยพี่น้องเอ้ยนี่กระปั๊บให้มันแจ้งสุดๆไปเลยเพื่อความให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆทึกคู่กลางคันจองมื่อนี้น้องเนยสิพาปลาลุงไปใส่เนาะกระปูไปเก็บกับปูบ้านนะฮะไปเก็บกับปูบ้านนะเก๋กับปูบ้านนาโอ้หลังจากที่ฝนหยุดตกไปเนาะช่วง3-4 โมงแรงก็ตกหนักพี่น้องตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้วฝากโอ้ยเหลืองคักเหลืองแน่เลย5 โมงกว่าๆแล้วพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อฝากชมในเด้อพี่น้องเด้อฮะตอนที่ชอบมันคือเป็นมาได้หนึ่งถูนะฝากปลาลุงส้มแน่ติหากเลือดไหลก็แช่อยู่ในป่าลุงไปเด้อปลาลุงไปเบิ่งน้ำตามในป่าลุงติดตามเด้อปลาลุงเด้อป้าน้ำน้องหน่อยฮะก็จนเต็มเลยพาพี่น้องรอทงหน้าวัดมือเลยมือนี่เนาะแม่สิได้ลายไปจากกดตกลายโอ้แมนสิได้ลายบ่จักว่าสันสงสัยสิได้ลายคือน้องเนยว่าอยู่ปะลุงว่านี่แหละพี่น้องเสียงลมกับเขาไม่ขอโทษขออภัยน้ำไม่ลายเด้อพรเสียงลมเด้อพี่น้อง โอ้ยน้องนะเฮาก็เต็มแท้เนยป้าเฮาสิบ่ออกคนทางบ่อัดไว้แล้วพอเราอัดไว้แล้วบ่นี่เลี้ยงกายน้องดุบเลยมันสิบ่ออกเบิดเกี่ยวเขาสิบ่ได้กินใช่บ่มองว่าฮะฝนตกมันมีอาหารกินอยู่แม่นมันเปียกเปื้อนเนาะหัวไผ่ก็คือกันหั่นล่ะจะเป็นประมาณนี้แหละฝนตกกันนะเป็นอะไรเนาะฝุ่นตะเวนพี่น้องเห็นตะเวนมาเขาขี้มีอีกแหละโอ้ยเขาขี้มีอีกแล้วปลาลุงเลยว้าสภาพพายุโชกุนพายุยังก็ดาวโนยังโนลูโอเคโชกุนนี่มาแต่ใช้เนาะมันหมุนได้นี่ช่วงมันกำลังหมุนปุ๊บกะห้ากางเกงกะยังขาดเข้ายังอยากปิ้วไปเลยใส่สุดงามเด้อนางเอกคอยพยายามปุ่งยามซิวนี่ไก่สิมานอยู่ปะเนาะได้ยังบอกเป็นตัวนะลมเองอันนี้พี่น้องเลยขอโทษขออภัยน้ำลมผูมืดมาแล้วฝนสิมาอีกแล้วฝนสิถล่มหาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวหอดเที่ยงอย่าบ่ห้างอย่าผ่าตกเด้อไปยามกุ้งยามซิวก่อนจังตกเนาะน้องเนยเนาะเอาเราสิปิวไปน้ำลมเลยพับออกก็ได้มันบ่พ้นบ่ตกดอกพับไว้ก่อนฝนตกแห้งๆจังนะมันก็ปิวไปแล้วเอามาถือให้มันปิวได้ลมมานะเอาขี้ดินทับไว้แม่ซะไปพี่น้องวดาพาลุยน้ำคล้ายแท้ฮะโอ้นี่น้ำมันเป็นเจแล้วบ่โอ้บ่เป็นเจเนยบ่จ้ะเขากำลังออกเขามาเป็นแล้วนี่เนาะฝนถัดมาตกมาถล่มแล้วสิบ่เป็นยังบ่เนาะดาวอย่ารีบเนาะ ไปก่อนเด้อ
ไป ต้มผัดมันเป็นสุกนอนอยู่ดูละต้มตำมัน ว้าเถอะเนาะนี่เบิดเลยลมแห้งไว้จ้าไว้ตัวเองซ่าเองเฮ้ยนี่พึ่งออกเด้อเขาก็ได้ เบิดเลยนะเป็นตัวหน้าให้ใหญ่อยู่แล้ว แลนตามก้นคอเลยสิมานอยู่บ้านอ้อ ถ้าว่าได้กระปุกเป็ดเต้าตะกร้อฮะ ฮะ ถ้าว่าได้กระปุก3 โตบัด เอกปู3 ตัวก็ได้หน่อยใช่ล่ะ 4 โต8คือ8 คือเรียกสองยังน้องเลยปลาลุงถามอืมแบบเต่า ยิ่งปลาลูกเท่าว้ายน้ำแม่ต้องเร็ววัดน้ำเร็ว ปลาลุงบริมาชมได้ยินปลาลุงไงปลาลุงมันสรุปมันมีปลาลุงมาเบิ่งได้เลยอีร้อยยิงปลาลุงบริมาเบิ่งได้ ยิ่งเร็วนะ เอาปลาลุงสรุปเด้อ่า พื้นแท้ ปืนแท้อันนี้ปืนปลอมบ่อันนี้ปืนปลอมบ่เอาโดย พื้นบ่มีลูก ไงครูยังนี่เลยนี่ ด้วย จักจีเนาะ แล้วขาเอาหัวยังมีกับเลยคุยเรื่องหลัง เอื้อยคุณห้องเขาน่ะคุณห้องเขาน่ะเอื้อยแล้วดิฮะก็เกิดมาห้องป่าเป็นไง ปลาล่ำคือ ถ้าน้ำแห้งกันดิช่วยด้วยพ่อบอกแต่แม่ไปดึงไว้ ถ้าก็สิขาดขึ้นเลย เขาเห็นกันหน่อยก็เจ้าว่าสิระวังกระโปรงเปียกเด้อหูยน้ำมาแห้งกันดิพี่น้องโอ้สโลไลท์อยู่กำมาจากสั้นเลยเอ้ยนายชายนาย ว่างามอยู่ด้านนี้ งามอยู่บ่เขาน่ะ ผู้แท้นะฮะดำนะแท้นะ ไข่ด ผู้เขาดำงามใช้ ำพี่น้องทางกรุงเทพเป็นอะไรเนาะทางฝั่งไทยเป็นอะไรเนาะคอมเมนต์บอกไงเด้อถือฝนถือพายุอยู่บ่เนาะโอ้มาว่าซะอะไรมาจักแลนแล้วพี่น้องเอ้ยแลนแล้วนางเอกน้อยอันนี้ว้าจับได้อยู่บ่นะแล้วเจ้าคือจับมันได้ซะแล้ว ก็เนาะ มาแล้วก็มาโหลดพี่น้องเอ้ยน้ำแห้งอะลิวางเกิบไปเด้อน้ำคือแห้งแท้ ปลาลายอันนี้ได้ ปลาลายบ่ได้ปลาคอเลยตัวหนึ่งจับเอา ปลาลายอันนี้ได้ อุ้ยเต้นขึ้นนะไหมมึงน้องเนยตื่นเต้นลื่นน้องกันเด้อปลาลุงปลาซิวก็มีบาดนี้เอ้า ดูวะ เจ๊คือดีๆเด้อขู่นะจับไปจับขางขู่ลูกน้ำแห้งเลยเนาะถูกพี่น้องน้ำมันไหล นี่ข้าวรอด ว้ายงู ใช่ นี่ขาเจ้านั่นเจ้าหยาดมาหรือเปล่า เหนื่อยยากมัน พี่น้องเนยกับจนมาจะจัดการมันเอง เป็นทับพ่อข้า เหนื่อยยากเลยนะเอ้ย จะเป็นทับพ่อข้านะ โอ้อย่ามาทำพ่อข้านะ ทับพ่อข้า โอ้ก็เก่งแท้ว่าน้องเนยคือเก่งแท้ ไปแม่
ไปแล้ว จะปล่อยไก่นะ มาลงหนีคือเก่าบ่ อย่านะ เอาก็ปล่อยทางไปเลยเนาะ เลยลงนะ อืม ป้าเวลาเสร็จได้เห็นมันมา ป้าโถ ลูกมากก็ได้ ใช่ นะ เนยเอียังไม่ดูลูกละ เออ ป้าโถมาพี่มาป้องกันไว้ อืม ป้าโถปะลุงเอ้ยเลยบักลายเลยผูกซ้ำสีเลือกเลยบ้านี้มีแนวเหลือกอีกแล้วแนวเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มีข้าวเจ้าทำไม ป้า ไม่ ด ได้เนี่ย ป้าผูกรอบนี้ได้ร้ายลิปลาคอก็ได้ร้ายเติบได้นี่3-4 โตผูได้นี่ ยังไงเนี่ยคือ ปลาคอพี่น้องป้าโถรอบนี้ถือว่าบ่ผิดหวัง สุดจัดไปพี่น้องลงอีกบ่ ต้นไหนเนาะ มาแรงจังลงมาเยี่ยงเอาเบิ่งเนาะเอาปลาลงมาเยี่ยงอีกมาแรง ไปเลือกกัน เรียบร้อยพี่น้องไปคุณน่ะก็บอกเก่งทำนาง ป้าเนี่ย หนาคือลายแพะ ก็มันก็ช่วงน้ำมันไหลเต็มกระเป๋าเมื่อ เบาอีหยังเนาะมาดุนอีกตัวที่2เด้อพี่น้องว่าเขาสิมานบ่ตัวที่2พี่น้องสิมานบ่เนาะ โอ้ต้นซองที่ขาวจั่วเลย ปาดงามเนาะตัวนี้ พี่จ้าตัวนี้พี่จ้าตัวนี้ ห่วยเที่ยวยามอยู่วัดมือนี่ปะบ่มาแรงขอลงมาเหยียบยามอีกหรอได้ร้ายบ่กระปูเนาะโอ้ย ปลาตัวนี้งามแล้ว เบิ่ง ปลาขอบก็มีเด้อคุณง่ายมัน เอียงเต้นออกอะก็พอบ่กระซิวได้กระปูหน่อย แต่มันจะพอมันก็ยังไง นี่เฉย บนนี้ว่าใส่ ๆหึ นี่นะ มันสิหนีบกลับไปหานะเนยเจ้าสิใส่แกงแงกซะ มันตายแล้วพี่ พอเรากำลังหาเสือกกันต่อไป มีแต่ปลาขาว ก็เข้าลายบอกเสือกไอตีนในหูนเบิดวะเนาะยังมีแต่กระปู ปลาแรงกันเลย แต่ลายเติบเด้อนี่ แรงนะวันนี้บอกก่อน แรงมาเอาอีกสรุปแล้วได้เครื่องทางพี่น้องเอ้ยทางกระปูแล้วก็ปลาซิวอู้งามอยู่ได้นี่เมื่อเลือกเนอกกันได้เพื่อเมื่อเลือกแต่บักลายเติบพอดีคำเลย ปลาปะ เ จังได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชม ไปพบกันใหม่พี่น้องสบายดีเด้อ จะพบกันใหม่คลิปหนะ บายเว้ย ลาเลยเด้อปลาลุง ดี๋ยวป่าลูกไปพอกันใหม่อยู่ที่ยังเด้อ ฝากกดไลค์กด ติดตามสองสาวหน้าบ้านหน้าอยู่ที่ป่าลูก ขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง ไปแล้ว